เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านเก่าแก่แห่งหนึ่งในเขตหมู่บ้านชายแดนไทยเขมรซึ่งถือเป็นดินแดนแห่งอารยธรรมเก่าแก่แห่งหนึ่งของโลกก็ว่าได้สวัสดีครับชาวไทยสารแหน่ทุกท่านฝากกดติดตามช่องไทยสารแหน่ด้วยนะครับพร้อมกันแล้วมาฟังกันเลยครับผู้เฒ่าท่านหนึ่งเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านของท่านให้ผมกับพี่ชาฟังว่าในสมัยหนึ่งที่คนทั่วไปยังเจอกับสิ่งประหลาดมหัศจรรย์อยู่บ่อยๆมากมายไม่ว่าจะเป็นเสือผีหรือเสือสมิงผีปอบผีกระสือซึ่งท่านบอกว่าพบเจอกันบ่อยๆส่วนใหญ่ผีสางเหล่านี้ก็จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับคนในหมู่บ้านเพราะว่าเกรงกลัวหมอผีหรือผู้เรืองอาคมที่มีอยู่ในหมู่บ้านซึ่งในสมัยนั้นใช่ว่าจะมีแค่ผีสางที่มีเยอะผู้เรืองอาคมหรือมีอาคมแก่กล้าก็มีเยอะเหมือนกันผีสางตนใดไม่กลัวกล้าท้าทายมีสิทธิ์สลายหรือได้ลงหม้ออย่างแน่นอนอาชีพของชาวบ้านในสมัยนั้นก็จะมีทำไร่ทำนาทำสวนหาของป่าและล่าสัตว์แล้วแต่ความถนัดและความชอบของแต่ละคนสนชัยและธงสามหนุ่มเป็นเพื่อนรักกันจะไปไหนก็จะไปด้วยกันทั้ง3คนจะเข้าป่าหายาสมุนไพรหาของป่าออกมาขายกันเป็นประจำเวลาพวกเขาเข้าป่าก็จะได้เก้งกระรอกกระแตไก่ป่าสัตว์ตัวไม่ใหญ่มากออกมาขายมากินไม่ได้ขาดทั้ง3คนจะยิงหน้าไม้ได้แม่นมากๆเพราะมีครูพรานสอนเอาไว้แม้แต่คาถาอาคมต่างๆครูพรานของพวกเขาก็สอนพวกเขาไว้มากมายหลายอย่างคาถาอาคมที่ครูพรานสอนให้นั้นเข้มขลังใช้ได้จริงเพราะพวกเขาเคยใช้มาแล้ววันหนึ่ง3หนุ่มชวนกันเข้าไปทางป่าดงปราสาทเพราะว่าทางป่านั้นมีของป่าเยอะสมุนไพรหายากก็จะมีในป่าแห่งนี้ทั้ง3ตกลงกันว่าจะเข้าไปในวันต่อไปเพราะการเข้าไปในป่าดงปราสาทนั้นจะต้องนอนค้างที่กลางป่า2 หรือ 3 คืนเพราะไหนๆเข้าไปแล้วก็ต้องหาสมุนไพรหายากออกมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เช้าวันต่อมาทั้ง3คนเดินทางกันตั้งแต่เช้ามืดเพราะระยะทางอยู่ไกลต้องรีบเดินทางก่อนเข้าไปในป่าใหญ่ที่มองเห็นข้างหน้าทั้ง3หนุ่มก็ทำพิธีตัดไม้ข่มนามหรือพิธีเปิดป่าตามที่ครูบาอาจารย์ได้สอนสั่งไว้แล้วทั้ง3ก็ก้าวเดินเข้าป่าใหญ่จุดหมายปลายทางก็คือป่าดงปราสาททั้ง3เดินผ่านป่าอันอุดมสมบูรณ์2ข้างทางข้างหน้าที่มองเห็นก็เป็นผืนป่าใหญ่เขียวชอุ่มนกหนูกระรอกสัตว์ป่าน้อยใหญ่มีให้เห็นอยู่ทั่วไปตลอดทางก่อนค่ำทั้ง3หนุ่มก็เดินมาถึงเขตป่าของดงปราสาทแต่ว่าทั้ง3คนยังไม่เข้าไปในเขตดงปราสาทในวันนี้ทั้ง3ได้ที่พักตรงเพิงหินเขาลูกเตี้ยๆก่อนเข้าเขตป่าดงปราสาทนั้น200 วาได้ทั้ง3ก่อกองไฟกองใหญ่ๆไว้หน้าเพิงหินที่พักจัดการกับอาหารเย็นนั่นคือข้าวเหนียวนึ่งกับเนื้อย่างกับน้ำพริกปลาร้ากับผักป่าที่พวกเขาเก็บมาตอนเดินทางเมื่ออิ่มหนำสำราญดีแล้วทั้ง3ก็เตรียมตัวนอนพักเอาแรง3หนุ่มมีปืนแก๊ปติดมือมาคนละกระบอกหน้าไม้คนละด้ามแล้วก็มีดเดินป่าที่เหน็บเอวมาคนละเล่มวันนี้ต้องนอนตื่นให้ไวอย่าหลับลึกมากเพราะป่านี้เป็นป่าลึกป่าใหญ่เขตป่าก็ติดกับป่าดงปราสาทซึ่งเลยนี้เข้าไปแล้วก็จะไม่มีชาวบ้านคนใดเดินผ่านเข้าไปเด็ดขาดเพราะอาถรรพ์ของป่าอาถรรพ์ผีป่าอาถรรพ์สัตว์ป่านั้นแรงมากๆบางคนเข้าไปแล้วกลับไปบ้านป่วยถึงขั้นเสียชีวิตหรือหายสาบสูญไปเลยก็มีอีก 2-3 คนที่กลายเป็นคนบ้าเสียสติไป
พูดไม่รู้เรื่องกว่าจะป่วยไข้ตายไปก็นานเป็นเวลาหลายปีเลยในค่ำคืนนั้นตอนดึกสงัดทั้ง3 คนสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะเสียงร้องโหยหวนของไรสักอย่างฟังให้เป็นเสียงคนก็จะว่าใช่ว่าเป็นเสียงข้างร้องก็ใช่มันโหยหวนแหลมเยือกเย็นยาวนานฟังเย็นสถานเข้าไปถึงขั้วหัวใจเลยทั้ง3 หนุ่มมองหน้ากันแต่ไม่มีใครเอ่ยปากคำใดออกมาแม้แต่คำเดียวเพราะรู้อยู่แล้วว่าถ้าได้ยินเสียงร้องหรือเห็นอะไรแปลกๆกลางป่าใหญ่แบบนี้ให้นิ่งเงียบอย่าทักอย่าถามอย่าพูดอะไรเกี่ยวกับสิ่งที่เห็นสิ่งที่ได้ยินหรือแม้แต่กลิ่นหอมกลิ่นเหม็นก็ห้ามทักเพราะถ้าเผลอทักออกไปแล้วจากการที่จะต้องอยู่ทางใครทางมันก็จะกลายเป็นว่าจะต้องมาข้องเกี่ยวกันเพราะคำพูดคำทักของเรานั่นเองรุ่งเช้าของอีกวันทั้ง3จึงซักถามกันถึงเสียงที่ได้ยินสนบอกเพื่อนๆว่าน่าจะเป็นเสียงของเปรตอสุรกายที่ร้องอาจจะเป็นเพราะเจ็บปวดทรมานหรือร้องเพราะสัญชาตญาณก็หารู้ได้พวกผมทั้ง3จัดการอาหารเช้าด้วยเนื้อแห้งย่างที่ยังมีเหลือกินได้อีก 2-3 วันพร้อมกับข้าวหลามข้าวเหนียวกินแทนนึ่งแต่จะนึ่งหรือหลามก็เหมือนกันหลามจะหอมไม้ไผ่อร่อยไปอีกแบบเมื่ออิ่มหนำสำราญกันแล้วก็ออกเดินทางมุ่งหน้าไปที่ดงปราสาททันทีเพราะถ้าถึงดงปราสาทนั้นก่อนมืดค่ำก็จะยิ่งดีจะได้หาที่พักหลับนอนที่ปลอดภัยได้ก่อนเที่ยงของวันนั้นทั้ง3 หนุ่มก็เดินทางเข้ามาเกินครึ่งทางแล้วขณะที่ทั้ง3กำลังตั้งหน้าตั้งตาเดินทางเพื่อเร่งไปให้ถึงดงปราสาทอยู่นั้นข้างหน้าของพวกเขาก็มีกลุ่มคน6 คนเดินสวนทางออกมากลุ่มคนนั้นถือของพรุงพรังเต็มไม้เต็มมือไปหมด4 คนแบกหามของลักษณะเหมือนกล่องไม้ยาวๆดูดีๆก็เหมือนกับโลงศพเลยทั้ง3 หนุ่มจ้องตาไม่กระพริบเมื่อเข้ามาใกล้ได้ระยะจึงได้รู้ว่าคนเดินนำหน้ามานั้นเป็นชายวัยกลางคนสวมชุดสีดำทะมัดทะแมงทั้งตัวกล้าวมวยผมมีลูกประคำคล้องที่คอทำให้ดูรู้ได้ว่าเป็นคนเข้มขลังวิชาอย่างแน่นอนอีก5 คนที่เดินถือของแบกหามตามมาก็แต่งชุดคล้ายๆกันมีทั้งสีดำและสีน้ำตาลเพียงแต่ไม่มีลูกประคำคล้องคอก็เท่านั้น3 หนุ่มเดินหลบเข้าข้างทางให้กลุ่มคนเหล่านั้นตามมารยาทของชาวบ้านที่หลบให้ผู้ใหญ่และคนที่มีของพลุงพลังเดินผ่านไปก่อนรอบนี้โชคดีได้ของออกมาเยอะเลยนะครับชัยทักไปด้วยไมตรีไม่ได้คิดอะไรกลุ่มคนทั้ง6หันหน้ามามองทาง3 หนุ่มยิ้มให้แล้วก็พยักหน้ารับคนที่เดินอยู่หน้าสุดก็ตอบมาว่านิดหน่อยเท่านั้นแหละไอ้หนุ่มพูดจบกลุ่มคนเหล่านั้นก็เดินผ่านไปแต่ว่าจู่ๆก็มีสายลมพัดมาอย่างแรงอื้ออึงป่าไม้รอบๆโอนเอ็นไปหมดสายลมพัดกันโชกเหมือนฝนจะตกลงมาอย่างหนักยังไงอย่างนั้นท้องฟ้ามืดมิดยังกะกลางคืนฟ้าแลบแปรๆถ้าเป็นแบบนี้ฝนต้องเทกระหน่ำลงมาอย่างแน่นอน3 หนุ่มมองไปรอบๆตัวเพื่อที่จะหาที่หลบฝนก่อนที่จะพากันเปียกปอนหนาวสั่นมุมหนึ่งของลูกเขาเล็กๆทางซ้ายมือมีชะง่อนหินยื่นออกมาบนเนินที่น่าจะเป็นก้อนหินก้อนใหญ่สูงจากพื้นประมาณ 3-4 เมตรได้ตรงนั้นสนตะโกนขึ้นทั้ง3 หนุ่มไวเท่าความคิดรีบวิ่งไปยังชะง่อนหินนั้นทันทีเมื่อไปถึงทุกคนพบว่าบริเวณนั้นอยู่สูงจากพื้นมากทีเดียว5 เมตรได้จะขึ้นไปต้องปีนทั้ง3รีบไต่หินผาขึ้นไปข้างบนนั้นอย่างคล่องแคล่วว่องไวพอขึ้นไปถึงบริเวณเวิ้งหินนั้นฝนก็เทกระหน่ำลงมามืดฟ้ามัวดินไม่ลืมหูลืมตาดีนะที่เราขึ้นมาพักอยู่ที่สูง 4-5 เมตรขนาดนี้ไม่งั้นถ้ามีน้ำป่าหลากมาเราจะแย่สนพูดขึ้นทั้ง3นั่งเอาหลังพิงผนังเขาส่วนที่ลึกที่สุดเพราะละอองฝนจะได้โดนตัวน้อยที่สุดละอองฝนหรือฝนกลางป่าใหญ่
อาจจะทำให้คนที่โดนเป็นไข้หรือลำบากได้จึงต้องระวังตัวให้มากท้องฟ้ามืดครึ้มบรรยากาศเหมือนกับกำลังจะมืดค่ำลงทั้งที่ตอนนี้เวลาเพิ่งจะเที่ยงของวันเท่านั้นเองสนมองหน้าเพื่อนๆแล้วก็เอ่ยออกมาเบาๆว่าสงสัยเราจะไปต่อไม่ได้แล้วล่ะต้องพักหลับนอนอยู่ที่นี่อีกคืนถ้าฝนมันยังเทกระหน่ำอยู่อย่างนี้ธงและชัยมองหน้าเพื่อนแล้วก็พยักหน้าให้เห็นด้วยฝนตกเทกระหน่ำลงมานานเท่าไหร่ก็ไม่อาจจะรู้ได้จู่ๆสนก็พูดขึ้นว่าพวกเองว่ากล่องไม้ยาวๆลายสวยๆที่กลุ่มพรานต่างหมู่บ้านแบกหามสวนกับพวกเราออกมาจากป่านั้นมันเป็นโลงศพนะข้าว่าธงกับชัยมองหน้าสนแล้วก็ตอบออกไปเกือบพร้อมกันว่าจริงเหมือนโลงศพจริงแล้วพวกเองว่าข้างในมันจะเป็นอะไรสนถามความเห็นเพื่อนไม่รู้ว่ะแต่มันต้องเป็นของมีค่าอย่างแน่นอนไม่งั้นพวกเขาคงไม่แบกหามกันออกมาจากป่าแบบนั้นหรอกขณะที่ทั้งสามหนุ่มนั่งมองฝ่าสายฝนออกไปยังราวป่าใหญ่อยู่นั้นทั้งสามก็มองเห็นกลุ่มคนที่แบกหามของเดินผ่านพวกเขาไปนั้นเดินแบบเร็วๆตรงมาทางที่พวกเขาพักอยู่พอมาถึงก็วางกล่องไม้ขนาดใหญ่นั้นไว้เชิงเขาแล้วก็ปีนขึ้นมาหาสามหนุ่มอย่างรวดเร็วทั้งสามหนุ่มมองเห็นกลุ่มคนทั้ง6 คนนั้นเปียกปอนมะลอกมะแลกปากคอซีดหนาวสั่นทั้ง3 หนุ่มต้องยื่นผ้าข่าวม้าของพวกตนให้คนเหล่านั้นเอาไปเช็ดหน้าเช็ดตาจะได้คลายความหนาวลงไปได้บ้างทั้ง3 หนุ่มสังเกตเห็นกลุ่มคนที่มานี้หน้าตาของพวกเขาซีดเผือกตาลอยไร้ชีวิตชีวาแม้ว่าพวกเขาทั้ง3จะถามอะไรออกไปกลุ่มคนที่มานั้นก็จะตอบแบบสั้นๆเป็นถามคำตอบคำสร้างความประหลาดใจให้กับหนุ่มทั้ง3 คนเป็นอันมากทั้ง3มองหน้ากันเองเหมือนจะปรึกษากันด้วยสายตาพวกพี่ๆกินอะไรมาหรือยังหิวไหมพวกเรามีข้าวมีของกินพอจะแบ่งกันกินประทังหิวได้นะสนพูดขึ้นแต่คำตอบที่ได้ก็คือไม่หิวแค่นั้นแล้วทุกคนก็นั่งกอดเข่าเหม่อมองฝ่าสายฝนออกไปทางป่าใหญ่ดงปราสาทความเงียบได้เข้าปกคลุมอีกครั้งเมื่อทุกคนที่นั่งรวมกลุ่มกันอยู่นั้นไม่มีใครพูดอะไรออกมาเลยแล้ว1 ใน 6 คนที่มาก็ตะโกนร้องขึ้นสุดเสียงว่าทนไม่ไหวแล้วเว้ยพร้อมกับปีนลงไปข้างล่างอย่างรวดเร็วเกินกว่าที่ทุกคนจะทำอะไรแล้วเพื่อนอีก3 คนในกลุ่มนั้นก็ร้องออกมาเหมือนกันว่าอยากกลับบ้านแล้วก็ปีนตามเพื่อนลงไปทั้ง3 คนเลยคนที่เหลือ2 คนก็ดูเงียบๆเม่อลุกขึ้นพร้อมกันแล้วก็พูดขึ้นเกือบเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ากูไปด้วยแล้วก็ปีนลงมาจากที่ตรงนั้นอย่างรวดเร็วสายฝนที่ตกลงมาอย่างแรงไม่ขาดระยะนั้นทำให้คนที่ปีนลงมาเปียกปอนอีกรอบ3 หนุ่มที่มองเห็นการกระทำของทั้ง6 คนก็แปลกประหลาดใจไม่น้อยพวกเขาวิ่งหายเข้าไปทางป่าดงปราสาทข้าวของที่พวกเขาถือออกมาด้วยนั้นพวกเขาไม่ได้ถือไปด้วยคงวางไว้ที่ชะง่อนผานั้นแม้แต่กล่องไม้ที่มีลักษณะเหมือนโลงศพนั้นพวกเขาก็ไม่ได้เอาไปด้วยอ้าวเกิดอะไรขึ้นวะธงพูดขึ้นด้วยอาการตื่นนั่นสิเพื่อนทั้ง2ตอบออกมาเกือบพร้อมกันเอาไงดีของพวกเขาก็ยังอยู่เต็มไปหมดอะไรบ้างก็ไม่รู้เล่นกันแบบนี้กูหลอนเลยนะเนี่ยชัยพูดขึ้นนั่นดิแปลกจังวะสนเสริมขึ้นอีกทั้ง3มองดูสิ่งของที่ทั้ง6 คนทิ้งเอาไว้ส่วนใหญ่เป็นห่อผ้าขาวม้าที่มัดเอาสิ่งของไว้ข้างในซึ่งก็ไม่รู้ว่าคืออะไรทั้ง3 หนุ่มไม่กล้าแตะต้องเพราะว่าไม่ใช่ของตัวเองกลัวว่าถ้าพวกเขากลับออกมาแล้วจะโดนต่อว่าแล้วทั้ง3ก็มองลงไปตรงโลงศพไม้โบราณที่ทุกคนคิดไปเองว่าน่าจะเป็นโลงศพใบนั้นก็มองหน้ากันอีกว่ากล่องที่วางตากฝนอยู่ข้างล่างนั้นมันคืออะไรแต่ทั้ง3ก็ได้แต่มองเพราะว่าตอนนี้ฝนก็ยังตกหนักอยู่
เวลาก็น่าจะประมาณบ่าย3 โมงเย็นได้ยังไม่ค่ำเลยแต่บรรยากาศมืดฟ้ามัวฝนทำให้มองดูเหมือนกับ6 โมงเย็นย่ำค่ำสายฝนที่เทกระหน่ำแบบไม่ลืมหูลืมตาไม่นานก็เริ่มซาเม็ดลง3 หนุ่มคุยกันถึง6 คนที่กระโดดวิ่งหนีเข้าไปในป่าว่าพวกเขาเป็นอะไรทำไมถึงทำเช่นนั้นแต่ทั้ง3ก็ไม่รู้อยู่ดีเพราะอาการของพวกเขานั้นเหมือนคนเสียสติตอนนี้บรรยากาศมืดสลัวแล้วเพราะเวลาน่าจะ5 โมงเย็นแล้วบวกกับฝนเพิ่งตกใหม่ๆอากาศชื้นท้องฟ้ามืดเร็วกว่าปกติถ้าไม่มีกองไฟพวกเราจะลำบากมันจะเย็นเข้ากระดูกเลยนะสงพูดขึ้นแล้วเราจะเอาไงดีหาฟืนกันเถอะเอาที่หาได้ใกล้ๆนี้ดีกว่าไม่มีแล้วทั้ง3 คนก็ช่วยกันหาไม้แห้งเท่าที่หาได้แม้ว่ามันจะเปียกฝนแต่ถ้าโดนความร้อนจากไฟมันก็จะติดไฟและลุกไหม้ได้ดีกว่าต้องนั่งทนหนาวกันทั้งคืนอีกอย่างถ้ามีไฟก็ยังป้องกันอันตรายจากสัตว์ป่าได้ไม่นานไม้ฟืนก็ถูกขนขึ้นไปวางไว้บนบริเวณด้านหนึ่งของโขดหินนั้นปริมาณเยอะพอสมควรอย่างน้อยๆก็ดีกว่าไม่มี3 คนเก็บข้าวเก็บของคนที่วิ่งหนีเข้าไปในป่าเอาไปไว้อีกมุมหนึ่งของชะง่อนหินนั้นพวกเขารู้สึกว่าห่อผ้านั้นดูหนักๆเหมือนเป็นโลหะแต่พวกเขาก็ไม่ได้แกะออกมาดูเพราะจะเป็นการเสียมารยาทไม่นานกองไฟก็เริ่มก่อขึ้นด้วยความยากลำบากเพราะว่าไม้ฟืนเปียกแต่พวกเขาก็ใช้สำลีน้ำมันก๊าซที่ติดตัวมาใช้เป็นเชื้อเพลิงจนในที่สุดไม้ฟืนเหล่านั้นก็เริ่มติดไฟลุกโชนขึ้นซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรอีกแล้วเพราะความร้อนของเปลวไฟจะเผาไหม้ฟืนเหล่านี้เองเมื่อจัดการกับอาหารเย็นเสร็จเรียบร้อยทุกคนก็เตรียมตัวนอนเพื่อพักผ่อนพรุ่งนี้จะได้เดินทางเข้าไปในป่าดงปราสาทแต่เช้าแต่แล้วทุกคนก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเคาะอะไรดังปึกปึกปึกเสียงเคาะดังๆหยุดทั้ง3ตั้งใจฟังว่าเสียงมันมาจากไหนกันแน่แล้วเสียงเคาะนั้นก็ดังขึ้นอีกโลงไม้ทั้ง3อุทานออกมาเกือบพร้อมกันจ้องมองหน้ากันด้วยความงุนงง3 หนุ่มชะโงกหน้ามองลงไปดูโลงไม้นั่นเป็นตาเดียวแต่แล้วเสียงเคาะนั้นก็หายเงียบไปไม่มีเสียงเคาะอีก3 สหายมองหน้ากันด้วยอาการงงแล้วธงก็โยนฟืนเข้ากองไฟเพราะว่าไม่อยากให้ไฟนั้นมอดลงแล้วจะก่อยากเพราะฟืนนั้นเปียกทั้ง3นั่งพิงผนังด้านในที่ลึกที่สุดของชะง่อนหินอากาศอบอุ่นสบายเพราะกองไฟที่ก่อไว้แต่ขณะที่ทั้ง3กำลังจะหลับก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกรอบเพราะว่ามีเสียงเคาะดังปึกปึกปึกเสียงเคาะนั้นดังกว่าเดิมทั้ง3 สหายยังไม่ทำอะไรตั้งใจฟังเสียงเคาะที่อาจจะดังขึ้นมาอีกไม่นานก็มีเสียงดังคลืดคลืดคลืดยาวๆเหมือนไม้ครูดกับอะไรสักอย่างแล้วก็มีเสียงดังปึกเหมือนของหนักๆตกหล่นลงพื้นดินทั้ง3ถือปืนประจำมือมาชะเง้อหน้ามองลงไปยังโลงไม้โบราณที่อยู่ข้างล่างสิ่งที่ทุกคนเห็นตอนนี้ก็คือฝาไม้หรือฝาโลงจากความคิดของทุกคนตอนนี้เปิดออกเลื่อนลงไปกองอยู่บนพื้นทางด้านปลายด้านหนึ่งของโลงส่วนเอาไฟฉายมาเปิดส่องลงไปข้างในของโลงนั้นเพื่อนทั้ง2ก็ทำตามแต่สิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่ในโลงนั้นก็คือความว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยเป็นโลงว่างๆไม่มีสิ่งใดอยู่ในโลงมันเปิดออกมาได้ไงวะชัยพูดขึ้นมองหน้าเพื่อนๆแบบงงๆนั่นสิมันเป็นโลงเปล่าเหรอสนพูดขึ้นอีกทั้ง3มองหน้ากันด้วยอาการงงๆขณะที่ทั้ง3กำลังเติมฟืนเข้ากองไฟอยู่นั้นก็มีเสียงร้องโหยหวนขึ้น
มันเป็นเสียงแหลมเล็กยาวๆโหยหวนเหมือนเสียงเปรตหรืออสุรกายที่อยู่ในนรกเสียงที่มันร้องอยู่นั้นทำให้ทั้ง3 คนหนาวเย็นสะท้านไปทั่วสันหพังกายอาการเหมือนจะไม่สบายคลั่นเนื้อคลั่นตัวไปหมดเสียงนั้นดังออกมาจากทางป่าดงปราสาทเมื่อเสียงร้องโหยหวนเล็กแหลมยาวนานของพูดผีนั้นร้องจบทุกคนก็ได้ยินเสียงร้องโหยหวนขึ้นมาอีกแต่คราวนี้เสียงนั้นเป็นเสียงโหยหวนเจ็บปวดของมนุษย์ของคนอย่างแน่นอนเป็นเสียงของผู้ชายที่ร้องขึ้นด้วยความเจ็บปวดรวดร้าวทรมานอย่างแสนสาหัสเสียงร้องเหล่านั้นเป็นเสียงของคนหลายคนไม่ใช่คนเดียวอย่างแน่นอนทั้ง3 หนุ่มมองหน้ากันด้วยสีหน้าที่บ่งบอกถึงอาการวิตกกังวลเป็นอย่างมากเสียงร้องโหยหวนนั้นร้องอยู่ไม่นานก็เงียบเสียงไปบรรยากาศของป่าตอนนี้เงียบสงัดแม้แต่เสียงแมลงกลางคืนสักตัวก็ไม่มีร้องขึ้นมาเลยบรรยากาศรอบๆตัวของ3 หนุ่มตอนนี้เยือกเย็นวังเวงหน้าหวาดระแวงไปหมดขนทุกเส้นในร่างกายของ3 หนุ่มตอนนี้เหมือนมันจะลุกสู้ชูชันไปทั่วตัวเป็นระยะมีสายลมพัดกันโชกมาทางป่าใหญ่ข้างหน้า 2-3 ครั้งเมื่อสายลมเงียบสงบลงทุกคนก็ได้ยินเสียงเหมือนเสียงคนเดินอยู่ในเงามืดมิดข้างหน้าเสียงนั้นเป็นเสียงเดินของสัตว์2 เท้าเป็นเสียงคนเดินแน่ๆแม้จะไม่ใช่พรานเจนป่ามากก็สามารถจะฟังออกว่านั่นเป็นเสียงเดินของคนเสียงเดินเหยียบใบไม้แห้งดังแกรกแกรกแกรกเป็นจังหวะไม่ช้าไม่เร็วเสียงเดินฟังดูก็รู้ว่ากำลังมุ่งหน้ามาทางที่พวกเขาพักหลับนอนอยู่ทั้ง3 หนุ่มก็ชักปืนเตรียมพร้อมในเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงในป่าใหญ่แบบนี้ต้องระวังตัวทุกฝีก้าวประมาทไม่ได้เพราะความประมาทนั้นทำให้เกิดการสูญเสียขึ้นแล้วนักต่อนักสายตาทุกคู่จ้องมองไปทางเสียงเดินนั้นไม่กระพริบทุกคนมองไม่เห็นอะไรเห็นแต่ความมืดมิดของป่าแต่เสียงที่เดินเข้ามานั้นรู้ว่ากำลังใกล้เข้ามาทุกคนหัวใจเต้นแรงเพราะไม่รู้ว่าดึกดื่นค่ำคืนขนาดนี้ใครจะมาเดินอยู่กลางป่าทั้ง3 หนุ่มคิดว่าถ้าสิ่งที่เขาได้ยินเดินเข้ามานั้นเดินพ้นป่าทึบมืดทะมึนนั้นออกมาถึงบริเวณโขดหินที่พวกเขาอยู่ก็จะสามารถมองเห็นได้บ้างจากแสงไฟที่พวกเขาก่อแต่เสียงที่พวกเขาได้ยินว่าเดินอยู่ในป่านั้นก็ได้ยินแต่เสียงไม่โผล่พ้นป่าออกมาสักทีอากาศหนาวเย็นแต่ว่าทั้ง3 เหงื่อไหลเต็มใบหน้าและซึมไปทั่วตัวไม่นานเสียงเดินที่ได้ยินอย่างถนัดชัดเจนนั้นก็หยุดเดินลงป่าทั้งป่าเงียบสนิททั้ง3พยายามเงี่ยหูฟังแต่ตอนนี้เสียงเดินนั้นเงียบไปแล้วทั้ง3มองหน้ากันโยนฟืนที่เหลืออีกไม่เยอะเข้ากองไฟให้ลุกโชนขึ้นสว่างไสวแต่ตอนนี้รอบๆบริเวณก็เงียบสนิทไม่มีเสียงใดๆที่ผิดปกติดังให้ได้ยินอีกเลยทั้ง3 หนุ่มนั่งพิงผนังผาด้านในลึกที่สุดไม่นานทั้ง3ก็เผลอหลับไปด้วยความเพลียเสียงดังคลืดก็ดังก้องขึ้นในความเงียบสงบของป่าปลุกให้ทั้ง3 คนตื่นขึ้นมาลุกนั่งกระชับปืนเตรียมพร้อมระวังภัยเสียงที่ดังมานั้นดังมาแค่ครั้งเดียวก็ไม่ดังมาอีกเลยรุ่งเช้าทั้ง3 คนตื่นขึ้นมาพร้อมๆกันทั้ง3ชวนกันลงไปห้วยน้ำเพื่ออาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาดเพิ่มความสดชื่นให้กับตัวเองไม่นานทั้ง3ก็เดินกลับมาที่พักแล้วสนก็ชี้เพื่อนทั้ง2ดูที่โลงศพไม้โบราณนั้นตอนนี้ที่มองเห็นคือโลงศพไม้โบราณนั้นฝาปิดสนิท
ซึ่งเมื่อวานพวกเขาเห็นด้วยสายตา3 คู่ว่าฝาโลงศพนี้เลื่อนไหลเปิดออกจนฝาร่วงหล่นไปกองอยู่กับพื้นดินแต่ตอนนี้ฝามันขึ้นมาปิดสนิทแบบนี้ได้ยังไงพวกแกตื่นขึ้นมาปิดฝาโลงไม้นี้หรือเปล่าวะสนถามขึ้นเพื่อนทั้งสองจ้องหน้าสนแล้วก็สายหน้าเป็นสัญญาณว่าพวกกูไม่ได้ทำทั้ง3มองหน้ากันด้วยความสงสัยว่าแล้วมันปิดเองได้ไงวะทั้ง3ยืนมองดูอยู่ครู่ก็ปีนขึ้นไปบนที่พักหุงหาอาหารซึ่งเช้านี้ก็ไม่พ้นเนื้อแห้งย่างกินกับข้าวเหนียวเก่าแข็งๆแต่ก็ฝืนกินเพื่อให้อิ่มได้ไม่ต้องทรมานกับความหิวพักอยู่อีกครู่ทั้ง3ก็พร้อมจะออกเดินทางต่อทุกคนมองดูสิ่งของที่คนเหล่านั้นทิ้งไว้แต่ก็ไม่ได้แตะต้องอะไรเพราะทุกคนคิดว่าบุคคลเหล่านั้นจะต้องออกมาเอาข้าวของพวกเขาเป็นแน่เมื่อลงมาถึงข้างล่างธงก็พูดขึ้นว่าอย่าว่านั้นว่านี้เลยนะข้าจะเปิดดูให้รู้แน่ชัดว่าในโรงนี้มันมีอะไรกันแน่พูดจบธงก็ออกแรงผลักฝาโรงไม้เก่านั้นอย่างแรงฝาโรงไม้เก่าใบนั้นเลื่อนเปิดหล่นตุ๊บลงไปกองอยู่พื้นดินทันทีสิ่งที่ทำให้ทุกคนตาเบิกโพลงขึ้นในตอนนี้ก็คือข้างในโลงศพเก่าอันมีลวดลายวิจิตรการตานั้นมีร่างของสตรีนางหนึ่งนอนนิ่งสนิทอยู่เฮ้ยไปไงมาไงวะเนี่ยสนพูดขึ้นเพราะพวกเขาจำได้ว่าเมื่อวานตอนที่ฝาโลงนี้เปิดออกพวกเขามองลงมาดูข้างในโลงนี้มันว่างเปล่ามันไม่มีอะไรเลยแต่ตอนนี้หญิงสาวนางนี้มานอนอยู่ได้ยังไงผู้หญิงชัยพูดขึ้นดูสิว่ายังมีชีวิตอยู่ไหมชัยพูดขึ้นอีกเพราะหญิงสาวที่นอนอยู่ในโรงที่พวกเขาเห็นนั้นเหมือนคนนอนหลับตาเรียวงามหลับพริ้มปากได้รูปสีแดงสดใบหน้าขาวยังกะงาได้รูปเรียวงามสวยงามยิ่งนักร่างกายที่นอนอยู่นั้นอยู่ในชุดสีแดงสดยังกะเลือดเป็นชุดของเผ่าชนใดทั้ง3หนุ่มก็ไม่รู้ได้ดูวิจิตรสวยงามประณีตบรรจงในการตัดเย็บเป็นชุดของชนชั้นสูงอย่างแน่นอนผมดำคลับยาวแนบลงไปข้างหลังเราอย่าไปยุ่งกับเธอเลยข้าว่ามันไม่ปกติหรอกชัยพูดขึ้นข้าเห็นด้วยว่ะสนสนับสนุนแต่ธงพูดขึ้นว่าข้าขอดูให้แน่ใจว่าเป็นคนหรือเป็นศพพูดจบธงก็เอามือจับไปที่แขนของหญิงสาวแต่เมื่อมือสัมผัสกับร่างกายของเธอธงก็ต้องชักมือกลับอย่างรวดเร็วเพราะว่าร่างกายของหญิงสาวสวยนางนี้มันเย็นยิ่งกว่าน้ำแข็งซะอีกธงตาเบิกโพลงจ้องมองไปที่ใบหน้าของหญิงสาวนางนั้นหน้าซีดเผือดตัวสั่นเทาเหงื่อการไหลทั่วใบหน้าจนเพื่อนทั้งสองเข้ามาช่วยกันเขย่าตัวร้องเรียกชื่อเขาเสียงดังอยู่นานกว่าจะได้สติคืนกลับมาเอ็งเป็นอะไรวะสนถามขึ้นนั่นดิชัยพูดขึ้นอีกข้าเดี๋ยวข้าเล่าให้ฟังไปจากที่นี่กันเถอะพูดจบธงก็หันหลังเดินนำหน้าเพื่อนทั้งสองมุ่งหน้าสู่ดงปราสาททันทีเพื่อนทั้งสองสังเกตเห็นว่าธงดูนิ่งเงียบไปเหมือนจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวสักเท่าไหร่ทั้ง3เดินเข้ามาในป่าหนาทึบเพื่อมุ่งหน้าไปดงปราสาทพื้นดินทั่วไปเต็มไปด้วยใบไม้หนาทึบที่ร่วงหล่นลงมาจากต้นไม้ใหญ่ทั่วบริเวณวัชพืชไม่มีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นมาได้เพราะการทับถมของใบไม้กลิ่นอับๆลอยคละคลุ้งอยู่ทั่วไปทำให้หายใจค่อนข้างจะยากแต่ทางเดินไปได้อย่างสบายเพราะพื้นดินไม่มีต้นไม้ต้นเล็กๆเกิดขึ้นเลยต้องรีบเดินให้ผ่านป่านี้ไปให้เร็วข่าวว่าแถวนี้มันดูแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ทั้ง3เร่งฝีเท้าขึ้นเพื่อจะเดินทางไปให้ถึงดงปราสาทให้เร็วที่สุดแต่แล้วก็ต้องหยุดชะงักลงเมื่อข้างหน้าทั้ง3คนตอนนี้มีร่างของบุคคลหลายคนเป็นชายชะกันในชุดพื้นเมืองสีดำสีน้ำตาลนอนเกลื่อนอยู่ข้างหน้า
ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นหรือตายทั้ง3มองหน้ากันค่อยๆย่างก้าวเข้าไปหาร่างที่นอนสงบนิ่งเหล่านั้นเมื่อไปถึงร่างแรกที่นอนสงบนิ่งอยู่หัวหน้ากลุ่มคนที่เจอกับเราเมื่อวานใช้พูดขึ้นพร้อมกับนั่งลงไปข้างๆเพื่อดูให้แน่ว่าตายหรืออยู่ร่างหัวหน้าคณะที่พวกเขาเห็นตอนนี้นอนตัวแข็งทื่อตัวเย็นเฉียบนั่นแสดงว่าสิ้นใจตายไปนานแล้วทั้ง3หนุ่มเข้าไปดูร่างที่นอนแน่นิ่งอยู่กลาดเกลื่อนร่างที่เหลือทุกร่างเย็นชืดแข็งทื่อแสดงว่าสิ้นใจตายไปหมดแล้วทุกคนแต่แล้วร่างสุดท้ายที่พวกเขาเข้าไปดูยังไม่ตายสนพูดขึ้นไอ้หนุ่มนี้ยังไม่ตายสนร้องบอกเพื่อนอีกทั้ง3เข้าไปช่วยกันปฐมพยาบาลหนุ่มน้อยคนนั้นอยู่นานก็ได้สติไอสำลักขึ้นมาเมื่อเจ้าหนุ่มน้อยได้สติก็ร้องเอะอะโวยวายดวงตาดูหวาดกลัวดิ้นรนจนธงนั้นใช้ฝ่ามือตบเข้าที่ใบหน้าอย่างแรงเจ้าหนุ่มน้อยนั้นจึงได้สติเขามองหน้าคนทั้ง3ไปมาสนก็ถามขึ้นว่าเกิดอะไรขึ้นเจ้าหนุ่มน้อยเหมือนงงกับคำถามหรือไม่งั้นก็ไม่รู้จะตอบยังไงเอ็งชื่ออะไรวะชัยถามขึ้นฉันชื่อใบฉันชื่อใบจ้าเกิดอะไรขึ้นชัยถามขึ้นอีกเมื่อวานมีคนไล่ล่าพวกฉันมันเป็นผู้หญิงแล้วใบก็หยุดพูดอาการหวาดระแวงมองไปรอบๆตัวและเมื่อเห็นศพพรรคพวกนอนกราดเกลื่อนพื้นอยู่เจ้าหนุ่มน้อยก็บอกว่าไปจากที่นี่เถอะพวกพี่ๆกลับไปหมู่บ้านเถอะไม่ปลอดภัยต้องกลับกันเดี๋ยวนี้เลยพูดจบใบก็ลุกขึ้นทำท่าจะวิ่งกลับเข้าหมู่บ้านแต่ทั้ง3ฉุดกระชากดึงไว้ได้ทันกลับกันพี่กลับเข้าหมู่บ้านไม่ปลอดภัยไปเถอะ3หนุ่มมองหน้าใบแล้วก็พยักหน้าให้แล้วธงก็พูดขึ้นว่าเราต้องกลับหมู่บ้านแล้วมีคนตายต้องไปแจ้งนายบ้านเพื่อนทั้ง3จ้องหน้าแล้วก็พยักหน้าให้ทั้ง4หนุ่มเดินออกมาจากป่าแห่งนั้นไม่นานก็ผ่านจุดที่พวกเขาใช้พักหลับนอนเมื่อคืนพวกเขามองไปยังเห็นโลงศพไม้นั้นอยู่ที่เดิมฝาโลงขึ้นมาปิดฝาโลงไม้ไว้ทั้งที่ทั้ง3คนจำได้ว่าตอนพวกเขาพละไปด้วยความรีบพวกเขาไม่ได้ปิดฝาโลงนั้นไว้เหมือนเดิมหญิงสาวที่นอนอยู่ในนั้นมันก็ทำให้พวกเขาหวาดระแวงเพราะศพอะไรเหมือนคนนอนหลับมองยังไงก็เป็นผู้หญิงสาวที่สวยสะครามตาเหมือนคนนอนหลับไม่เหมือนศพเลยแม้แต่นิดเดียวเมื่อใบมองเห็นโลงศพเก่าใบนั้นก็หน้าซีดลงอย่างเห็นได้ชัดไปกันเถอะพี่อย่าอยู่ที่นี่นานเลยใบพูดละล่ำละลักออกมาเราต้องรีบกลับออกไปถึงหมู่บ้านก่อนค่ำมืดของคืนนี้ซึ่งถ้าเดินกันจริงๆบ่าย4 โมงเย็นก็น่าจะถึงหมู่บ้านแล้วสนพูดขึ้นทั้ง3หนุ่มพาใบรีบจ้ำอ้าวออกจากป่านั้นอย่างเร่งด่วนใบถึงแม้จะเหนื่อยล้าจากการเดินทางเพราะตัวเองเหมือนเพิ่งรอดตายมาแต่ก็ทรหดสมเป็นลูกป่าอีกอย่างความกลัวว่าจะมืดค่ำกลางทางไม่ถึงหมู่บ้านก็เป็นแรงเคลื่อนให้เขาเร่งฝีเท้าเดินตาม3หนุ่มนั้นไปได้เป็นอย่างดีข้างหน้าของพวกเขาอีกไม่เกิน200 เมตรเป็นเขตของหมู่บ้านชายดงไม่นานทั้ง4คนก็เดินเข้ามาถึงหมู่บ้านทั้ง4เร่งฝีเท้าเดินไปที่บ้านของนายบ้านเพื่อแจ้งเรื่องคนตายในป่า5 คนเพื่อให้นายบ้านเกณฑ์คนเข้าไปเคลื่อนย้ายศพออกมาประกาศให้ญาติมิตรมารับไปทำพิธีนายบ้านถามถึงสาเหตุการตายใบหนุ่มน้อยก็ละล่ำละลักอึกอักจนฟังได้ไม่รู้เรื่องจนธงพูดขัดขึ้นว่าไอ้หนุ่มน้อยคนนี้ตอนแรกพวกเราก็คิดว่ามันตายแต่มันไม่ตายเวลาถามสาเหตุการตายมันก็จะพูดไม่รู้เรื่องแบบนี้แหละครับนายบ้านจ้องหน้าใบแล้วก็พูดออกมาว่าเอ็งตั้งสติให้ดีไม่งั้นเอ็งจะมีความผิดเมื่อได้ฟังเช่นนั้นไอ
ไอ้ใบก็พูดอึกอักขึ้นว่าถ้าฉันเล่าไปทุกคนจะหาว่าฉันโกหกสติไม่ดีไหมเล่ามานายบ้านพูดเสียงแข็งผู้หญิงเป็นคนทำผู้หญิงสวยตามล่าพวกเราปืนทำอะไรไม่ได้แข็งแรงเหมือนผีสางแต่สวยงามมันบีบคอทุกคนจ้องตาไม่นานทุกคนก็จะสิ้นชีวิตไปแล้วเขาก็โดนเหมือนกันบีบคอจ้องตาเหมือนมีแรงบีบอัดไปทั่วตัวแต่ไม่นานก็โยนทิ้งลงพื้นทั้งที่เขายังไม่สิ้นใจมันทำให้เขาสิ้นสติไปมารู้ตัวอีกทีก็ตอนที่พี่ๆทั้ง3ปลุกเขย่าตัวเรียกเขานั่นแหละแล้วผู้หญิงคนนั้นไปไหนเอ็งรู้หรือเปล่านายบ้านถามขึ้นรู้ครับเป็นศพที่นอนอยู่ในโรงพวกเราขนออกมาเห็นว่าเป็นศพที่สวยดีเหมือนมีชีวิตไม่เน่าไม่เปื่อยเลยคิดจะเอาออกมาขายพร้อมกับโรงอ้าวแบบนี้ของที่ห่อผ้าขาวม้าไว้อีก 7-8 ห่อนั่นคืออะไรธงถามขึ้นจ้องหน้าใบเพื่อรอคำตอบเป็นของมีค่าเป็นของใช้ถ้วยโถโอชามที่ทำขึ้นจากทองคำทั้งหมดชักจะไม่เข้าท่านายบ้านพูดขึ้นพวกเองกับพวกไปเอาของเขาออกมาแถมเอาศพมาด้วยคิดได้ไงวะพวกเองนี่นายบ้านพูดขึ้นอย่างตำหนินายบ้านตีกรอบประชุมลูกบ้านเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ชาวบ้านฟังหารือกันว่าจะทำยังไงเพราะเมื่อรู้อยู่แล้วว่ามีศพคนตายอยู่ในป่าจะนิ่งเฉยก็ใช่ที่ยังไงด้วยจิตสำนึกก็ต้องเข้าไปย้ายศพออกมาทำพิธีให้จงได้คืนนี้เข้านอนแต่หัวค่ำห้ามออกมาจากบ้านตอนมืดค่ำดึกดื่นเป็นอันขาดนายบ้านสั่งชาวบ้านหลายคนก็มีความรู้สึกเหมือนกับนายบ้านเหมือนกันเพราะเหตุการณ์ที่พวกเขาได้ฟังมานั้นมันดูแปลกน่ากลัวพิลึกถ้าเจ้าหนุ่มน้อยใบไม่ได้โกหกพวกเขาแต่3 หนุ่มก็ยืนยันเรื่องศพหญิงสาวนอนอยู่ในโรงไม้เก่านั้นให้กับนายบ้านและชาวบ้านฟังว่าพวกตนก็เห็นมันต้องไม่ธรรมดาแน่ๆชาวบ้านหลายคนอุทานออกมาเพราะว่าศพอะไรจะเหมือนคนนอนหลับนอกจากว่าจะเป็นพูดผีปีศาจชาวบ้านหลายคนเห็นด้วยกับคำสันนิษฐานนี้ตกดึกของคืนนั้นทุกคนได้ยินเสียงร้องโหยหวนเล็กแหลมฟังดูเหมือนเสียงผู้หญิงแต่เล็กแหลมโหยหวนเหมือนเสียงบ่างเสียงข้างเสียงร้องนั้นโหยหวนยาวนานคนที่ได้ฟังเย็นเยือกไปทั่วสารพางกายเสียงร้องนั้นร้องโหยหวนขึ้น 2-3 รอบแล้วก็เงียบหายไปจนรุ่งเช้าทั้ง4 หนุ่มเมื่อคืนพวกเขามานอนค้างอยู่ที่บ้านของสนกันทั้ง4 คนเพราะสนนั้นอยู่คนเดียวกับบ้านหลังใหญ่ที่พ่อแม่ทิ้งไว้ให้เขาอยู่คนเดียวดังนั้นเพื่อนๆจึงมักมานอนเล่นที่บ้านของเขาเป็นประจำเมื่อจะสังสรรค์กันตามภาษาหนุ่มบ้านป่านายบ้านและชาวบ้าน10 กว่าคนพร้อมแล้วที่จะเดินทางเข้าไปในป่านั้นแต่เช้าไม่นานคณะเดินป่าก็เริ่มเคลื่อนมุ่งหน้าสู่จุดหมายปลายทางคือบริเวณที่ศพนอนตายกราดเกลื่อนอยู่ไม่นานเมื่อทุกคนเข้ามาถึงบริเวณที่โลงศพเก่านั้นตั้งอยู่นายบ้านเดินเข้าไปที่โลงศพนั้นสั่งให้ลูกบ้าน2 คนผลักฝาโลงออกเมื่อฝาโลงนั้นเปิดออกทุกคนก็ต้องตกตะลึงตาจ้องมองไปที่โลงนั้นเป็นจุดเดียวหญิงสาวที่นอนแน่นิ่งอยู่ในโลงศพนั้นใบหน้าอันสวยงามหยดย้อยชุดสีแดงยังกระเลือดสาวน้อยเหมือนนอนหลับผิวพรรณขาวผ่องเป็นยองใยนายบ้านเอื้อมมือไปจับที่แขนของเธอที่วางแนบลำตัวลงไปเพื่อพิสูจน์ว่าเธอนั้นแค่หลับหรือไร้ซึ่งชีวิตแล้วเมื่อมือของนายบ้านสัมผัสที่ตัวของหญิงสาวนายบ้านก็ต้องชักมือกลับอย่างรวดเร็วอาการเหมือนกับตอนที่ธงจับที่แขนของเธอหน้าตาของนายบ้านซีดเผือดตาเหลือกล้านเหมือนคนขาดสติจนชาวบ้านหลายคนต้องจับเขย่าตัวและเรียกนายบ้านอยู่นานนายบ้านจึงได้สติเราไปจากที่นี่กันเถอะนายบ้านพูด
พร้อมกับเดินนำหน้าออกไปจากที่ตรงนั้นอย่างรวดเร็วทุกคนมุ่งหน้าเข้าสู่ป่าใหญ่เพื่อให้ถึงบริเวณศพนอนตายอยู่จะได้รีบเคลื่อนย้ายเขาไปทำพิธีก่อนที่จะเน่าเหม็นซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นการขนย้ายก็จะยากขึ้นอาจจะต้องได้เผากลางป่าเพราะขนเข้าไปในหมู่บ้านไม่ได้ทุกคนเดินตามกันไปแต่ในใจนั้นยังคงคิดถึงร่างของหญิงสาวสวยที่นอนอยู่ในโลงศพนั้นทุกคนไม่รู้ว่าเธอเป็นใครทำไมเหมือนคนหลับหรือว่าเธอแค่นอนหลับแต่นายบ้านบอกว่าเธอเสียชีวิตแล้วต่างคนต่างคิดในเรื่องเดียวกันนี้จนไม่นานทุกคนก็มาถึงบริเวณที่ศพนอนตายอยู่ข้างหน้านี้แหละที่ศพ5 ศพนอนเกลื่อนอยู่สนพูดขึ้นปะรีบไปกันเถอะเพราะถ้าผ่านไปอีกวันศพจะขึ้นอืดเราจะขนย้ายลำบากแต่เมื่อเดินเข้าไปในบริเวณที่สนบอกไหนศพหลายคนถามขึ้นเกือบพร้อมกันบริเวณนั้นตอนนี้มีแต่ร่องรอยเหมือนมีคนนอนอยู่กับพื้นแต่พื้นที่บริเวณนั้นว่างเปล่าไม่มีศพไม่มีอะไรทุกคนช่วยกันหารอบๆบริเวณนั้นแต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอพวกเองแน่ใจเหรอว่าอยู่ตรงนี้แน่ใจพวกฉันแน่ใจสนตอบออกไปอย่างมั่นใจร่องรอยที่เห็นบนพื้นนั่นก็คือบริเวณที่ศพนอนตายอยู่ธงยืนยันขึ้นอีกคนหรือว่าเสือมาฆ่าไปกินวะนายบ้านพูดขึ้นแต่แล้วก็มีเสียงชาวบ้านคนหนึ่งร้องเอะอะขึ้นว่านายบ้านมาดูไรนี่เร็วเร็วเข้าทุกคนรีบไปทางเสียงเรียกนั้นสิ่งที่เห็นคือร่องรอยของคนเดินไปทางเหนือเป็นรอยคนเดินแน่นอนเพราะตรงพื้นที่เป็นดินเปียกน้ำฝนนั้นเห็นได้ชัดว่าเป็นรอยเดินของคนหลายคนทุกคนมองหน้ากันแล้วก็พูดขึ้นว่าหรือว่าพวกเขายังไม่ตายชาวบ้านคนหนึ่งพูดขึ้นพวกฉันรับรองได้ว่าทุกคนตายหมดแล้วเพราะจับดูตัวแข็งทื่อเย็นเฉียบสนพูดขึ้นด้วยความมั่นใจมันเกิดอะไรขึ้นวะนายบ้านพูดขึ้นตามไปดูไหมชาวบ้านคนหนึ่งถามขึ้นนายบ้านนิ่งคิดไปสักครู่แงนหน้าขึ้นมองดูฟ้าตอนนี้น่าจะบ่าย2-3 โมงแล้วนายบ้านสั่งให้ทุกคนพักกินข้าวก่อนด้วยรีบเร่งจะเดินทางขนย้ายศพทำให้ลืมมื้อเที่ยงไปเลยไม่นานลูกป่าทุกคนก็อิ่มหนำสำราญเพราะความกินง่ายอยู่ง่ายแล้วนายบ้านก็พูดขึ้นว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วพาไปดูให้รู้แน่นายบ้านพาชาวบ้านเดินตามรอยนั้นไปอย่างรีบเร่งด้วยนายบ้านนั้นเป็นพรานมือดีในหมู่บ้านชายดงเรื่องแกะรอยจึงเป็นเรื่องง่ายๆไม่ยากอะไรเลยกลุ่มของชาวบ้านด้วยการนำของนายบ้านเดินตามรอยที่เดินตรงเข้าไปในป่าลึกทางเหนือลึกเข้าไปเรื่อยๆข้างหน้าทุกคนที่มองเห็นในตอนนี้ก็คือเขาลูกใหญ่ที่สูงทะมึนเสียดฟ้าเห็นได้อย่างชัดเจนรอยเดินเหล่านั้นก็มุ่งไปทางเขาใหญ่ลูกนั้นเมื่อพ้นซุ้มไม้ใหญ่ข้างหน้าออกไปทุกคนก็ต้องตกตะลึงข้างหน้าของพวกเขาตอนนี้ก็คือชายชะกัน5 คน4 คนแบกหามโลงใบเก่าที่พวกเขาหามออกมาจากป่าอีกคนเดินนำไปข้างหน้ากลุ่มคนหามโลงศพนั้นมุ่งหน้าไปทางภูเขาลูกใหญ่ที่มองเห็นอยู่ข้างหน้านั้นแล้วนายบ้านก็ตะโกนขึ้นว่าหยุดก่อนพวกเองจะไปไหนสิ้นเสียงพูดของนายบ้านกลุ่มคนเหล่านั้นก็หยุดเดินค่อยๆวางโลงศพนั้นลงพื้นอย่างแผ่วเบาเหมือนว่ากลัวจะแตกหักเสียหายทั้ง5 คนหันหน้ามามองทางกลุ่มของนายบ้านและชาวบ้านบัดดลนั้นก็มีสายลมพัดเอื่อยๆมาเยือกเย็นหนาวสถานมีเสียงหัวเราะก้องไปหมดทั่วทั้งป่าเป็นเสียงของหญิงสาวจับทิศทางไม่ได้ขนในกายของทุกคนลุกสู้ชูชันแบบไม่ได้ตั้งตัวแล้วสายลมก็พัดกระหน่ำโหมกระพืออย่างแรงเมฆดำลอยทะมึนทั่วฟ้าอย่างรวดเร็วอากาศมืดสลัวลง
ยังกะจะมืดค่ำลงณบัดนั้นสายลมพัดรุนแรงจนทุกคนต้องหาที่ยึดจับฝาโลงเปิดผางออกแล้วก็มีร่างของสตรีในชุดสีแดงลอยยืนขึ้นทั้งตัวผมยาวปลิวสยายไปตามลมในความมืดสลัวนั้นในตาของเธอส่องประกายเป็นสีแดงวาวโรจน์ดูน่าสยดสยองเป็นอย่างยิ่งแต่เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นไม่นานร่างสตรีนางนั้นก็นอนราบลงไปในโลงตามเดิมกลุ่มคนที่ยืนอยู่ข้างๆยกฝาโลงขึ้นปิดแล้วก็แบกขึ้นบ่าเดินหายไปในป่าข้างหน้ามุ่งตรงไปยังภูเขาลูกใหญ่ที่อยู่ข้างหน้านั้นอย่างรวดเร็วทุกคนเหมือนโดนณจังงังยืนอึ้งไปครู่แล้วนายบ้านก็พูดขึ้นว่าเรากลับกันเถอะแล้วทุกคนก็มุ่งเดินเข้าหมู่บ้านคิดหาคำพูดคำตอบที่จะบอกให้ญาติของคนที่ตายว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าพวกเขาไม่เชื่อก็แล้วแต่ละกันเพราะความจริงมันเป็นแบบนี้เหตุการณ์แบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวมันยังเกิดขึ้นอีก 4-5 ครั้งเลยมีกลุ่มคนจากหมู่บ้านไกลส่วนใหญ่เป็นคนมีวิชาอาคมมาจากหมู่บ้านชายแดนติดเขมรพวกเขาเข้าไปยังป่าดงปราสาทขนข้าวขนของออกมาแต่ไม่มีใครรอดไปได้สักคนเดียวบางกลุ่มเดินแบกโลงโบราณนั้นผ่านหมู่บ้านไปแล้วแต่รุ่งเช้าก็หายสาบสูญไปไม่ได้กลับไปหาครอบครัวลูกเมียของตัวเองอีกหายไปอย่างไร้ร่องรอยพร้อมกับของมีค่าที่ขนออกมากับโลงศพโบราณนั้นมีหลายคนเห็นว่ามีหญิงสาวชุดแดงสวยงามพาเดินหายเข้าไปในป่าบางก็บอกว่าเห็นคนที่ตายหามเสลี่ยงนางกษัตริย์ชุดแดงหายเข้าไปในป่าและเมื่อมีคนตายชาวบ้านก็จะเห็นหญิงสาวสวยชุดแดงนี้เสมอแต่เธอไม่ได้มาเบียดเบียนใครนอกจากคนที่เข้าไปขนเอาสมบัติและพาเธอออกมานอกป่าเท่านั้นเมื่อผู้เฒ่าเล่าจบไอชาก็ถามขึ้นว่าผู้หญิงชุดแดงเป็นผีหรือครับผู้เฒ่ายิ้มให้แล้วก็ตอบไปว่ามีหลายคนบอกว่าเธอเป็นศพที่อยู่ป่าดงปราสาทมีหน้าที่เฝ้าสมบัติดังนั้นพวกที่เข้าไปลองดีจึงต้องประสบชะตากรรมไม่ดีเหมือนกันทุกคนตอนนี้เธอยังอยู่ไหมครับไอชาถามขึ้นป่านั้นก็ยังมีอยู่ยังเป็นป่าอาถรรพ์คนไม่ค่อยเข้าไปแม้ว่าโลกจะเจริญขึ้นมากแล้วก็ตามดังนั้นเธอก็คงจะยังอยู่แล้วทำไมคนที่จับตัวเธอจะมีอาการเหมือนนายบ้านล่ะครับผู้เฒ่ามองหน้าไอชาแล้วก็ตอบว่านายบ้านและธงเล่าเหมือนกันว่าพอจับโดนตัวหญิงสาวประหลาดนั้นพวกเขาจะเห็นเป็นภาพหลอนน่ากลัวเห็นผู้หญิงนั้นยิ้มให้ดวงตาเป็นประกายสีแดงผู้เฒ่าตอบแล้วก็จ้องมองดูท้องฟ้าทางทิศตะวันตกที่ตะวันร้อนเริ่มอ่อนแสงลงทีละน้อยทีละน้อยคลิปหน้าผมจะนำเรื่องเล่าหลอนๆแปลกๆน่ากลัวมาเล่าให้ฟังอีกนะครับให้กำลังใจช่องไทยสารแนกดติดตามได้ที่นี่เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ